Yes. Look. Now. Right. นี่เลยจ้าแม่ขอบคุณครับชวนมานั่งเล่นโคตรชิลเอ้ยของดีนี่โอ้ปลาดุกคือเขียวดีแท้จ้าเดียวบัวเมียนนี่อ๋ออันนี้เขียงมาพี่จ๊อบก่อนเลยพี่จ๊อบก่อนเลยเอาให้ผมลองป่ะโหกินดีมากสโมกี้ตลาดขอนแก่นนั่นมั้ยเนี่ยครับตัวเอ้าผมกินปลาดุกแล้วผมนึกถึงอะไรรู้ไหมพี่เห็นไหมกระแสล่าสุดเนี่ยดุกบิ๊กอุยน่ะที่เขาปล่อยเขาอะไรน่ะนะพี่ที่ปล่อยลงแล้วเขาเรียกอันนั้นนะอันเออะไรอ่ะเอเลียนสปีชีส์ใช่ไหมครับเอเลียนสปีชีส์ใช่สันเนาะคือพวกเอเลียนมันจะยังไงนะพี่มันพอมาอยู่บ้านเรามันจะเป็นยังไงคือเหมือนสัตว์ท้องถิ่นรับมือไม่รู้จะรับมือเขายังไงอ่ะไม่คุ้นเคยอ่ะว่ามันโตไวกว่าปลาดุกบ้านเราเยอะมันทำลายระบบนิเวศผมว่ามันมีปัญหานะแบบเนี้ยแล้วพี่มองว่ามันจะสร้างปัญหาอะไรไหมพี่ตั้มแต่ก็ผมว่าแล้วแต่มุมมองนะบางคนก็เชื่อว่าเขาทำลายระบบนิเวศแต่ผมเองเป็นหนึ่งคนที่ไม่คิดว่าผมรู้ดีพอที่จะตัดสินว่าตกลงสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันดีหรือร้ายเนาะเพราะบางทีเอเลียนมันก็แค่สิ่งที่มาจากต่างถิ่นแล้วบางทีสัตว์ประหลาดเนี่ยมันก็แค่สิ่งที่เขาไม่เข้าใจเอาเรื่องนี้มันทำให้ผมนึกถึงอีกสถานการณ์หนึ่งครับเกิดขึ้นอีกฝั่งหนึ่งของโลกเลยไปทวีปแบบยุโรปเนี่ยครับมันก็มีการย้ายถิ่นฐานของนี่แหละสัตว์ต่างถิ่นตระกูลคล้ายๆปลาดุกเนี่ยแหละครับแต่พอย้ายไปเนี่ยเขาเติบโตเรียกว่ายิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยขนาดนี่ก็มหาศาลจนเรียกว่าเหมือนแม่น้ำแล้วนะโดนไคจูสายพันธุ์ใหม่เนี่ยเข้าไปบุกรุกเลยครับอะไรพี่มันชื่อว่าไคจูคือแค่เหมือนปีศาจใต้บาดาลอ๋อใช่ตัวใหญ่มันใหญ่ขนาดไหนพี่โอ้โหตัวที่ผมพูดถึงเนี่ยใหญ่กว่าบิ๊กอุยเราเนี่ยเป็น10 เท่าคือปัจจุบันเขาเจอกันเนี่ยเกิน100 กิโลกรัมไปละ100 กิโลบางคนเริ่มเชื่อแล้วว่าอาจจะยิ่งใหญ่พอที่จะสามารถกินเด็กได้เพราะปากหัวก็มีขนาดนะครับอย่างนี้มันก็เป็นปีศาจไหมพี่ก็กลับไปที่คำเดิมที่ผมพูดเนี่ยจะบอกว่าเป็นปีศาจที่เราไม่คุ้นเคยเป็นสัตว์ที่เราไม่เข้าใจก็ว่าได้แต่เรื่องขนาดกับพละกำลังผมเองก็ยังไม่เคยเห็นนะ
นี่ แต่ก็อยากไปเห็นกับตาสักทีนะ ไปไหนกันครับเนี่ย เราจะไปถูกทางปะวะ ก็จะตรงไปแถวแม่น้ำโรนนะครับ เป็นหนึ่งในแม่น้ำใหญ่ของฝรั่งเศสที่อยู่ออกมาจากชานเมืองของเมืองชื่อว่ามาเซย์ยังไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรครับ รับทิกเก็ตมาก่อน อุ๊ยย่าเรียบร้อยแมปแม่งแอบดูยาก คือถ้าพูดถึงทวีปยุโรปเนี่ยครับเป็นทวีปที่เก่าแก่ใช่ไหมเรื่องของนวนิยายหรือที่เขาเรียกว่าmythology เนี่ยโหเยอะแยะมากลึกซึ้งเรื่องเทพเจ้าเรื่องปีศาจเรื่องไคจูสัตว์ประหลาดในโลกใต้บาดาลเนี่ยบานต้องบอกว่าบางตัวเนี่ยโอ้โหฟันแหลมคมใหญ่พอกินมนุษย์ได้ บางตัวถึงขั้นสามารถร่มเรือเดินสมุทรใหญ่ ๆ ได้เลยนะ โอ้ยพี่ว่ามันมีอยู่จริงไหม คือเอาจริงเนี่ย มันก็ผมว่ามันต้องมีใส่ไข่บ้างแหละเนาะมันเราให้มันดูยิ่งใหญ่ขึ้นนะเนาะแต่มันต้องมีมูล มันต้องมีเหมือนจุดเริ่มต้นที่มาที่ไป อย่างเมืองที่พวกผมเดินทางไปมาครับเนี่ยทาราสกันเนี่ยก็มีตำนานสัตว์ประหลาดแห่งแม่น้ำโรนตรงนั้นเนี่ยเหมือนกัน การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีตำนานเล่าขานถึงสัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัว ได้บุกรุกมาทำลายล้างเมืองเล็กๆแห่งนี้ และฆ่าชีวิตผู้คนมากมาย The Tarrasque ตำนานเล่าว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้มีอาวุธที่ครบเครื่อง ด้วยหางที่มีพิษเหมือนแมงป่อง พร้อมต่อยทุกคนที่เข้าใกล้ อีกทั้งแขนและขาที่ใหญ่และทรงพลังดังกระทิง และกรงเล็บที่แหลมคมดังอุ้งตีนหมีพร้อมกระดองที่แข็งแกร่งและหนังที่ทนทานยิ่งกว่ากระดองเต่า และลมหายใจที่มีพิษสามารถทำลายทุกชีวิตดุจพญามัจจุราชยังไม่พอเขี้ยวของมันยังยาวดุจราชสีห์พร้อมที่จะฉีกกระชากเหยื่ออันโชคร้ายอาจจะเป็นเรื่องราวในเทพนิยายเกินจริงไปหน่อย แต่ผมว่านะครับถ้าในแม่น้ำโรนเนี่ยไม่ได้มีสิ่งมีชีวิตที่ตะการตาหรือคับคล้ายคับคากับเจ้าปีศาจกินคนตัวเนี้ยคนคงไม่จินตนาการไปเองหรอกแต่นี่ก็เป็นแค่ตำนานที่เล่าต่อกันมานะครับจะมีสักกี่คนที่ได้เห็นสัตว์ประหลาดแบบนี้กับตาตัวเองจริงๆ ฟังดูมันน่ากลัวแล้วแบบยิ่งใหญ่เหมือนกันนะ จริงพี่ ผมอะมันดูเป็นสัตว์ประหลาดอยู่แล้ว
ติดอยู่เรื่องเดียว อ่า ทำไมทรงผมเหมือนมารุโกะพี่ นึกถึงอะไรรู้ไหม จริงไหม นึกถึงจ่ารอดภาคแรกไอ้เพื่อน หมดการสัมภาระต้องมา เหมือนจ่ารอดมีกระดองนะ ได้ พี่ แล้วตัวนี้ใช่ไหมที่พี่ตามหา โอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เพราะตัวเนี้ยมันอาจจะเป็นแค่ตำนานแหละเนาะมันเป็นเรื่องเล่าเหมือนนิยายอ่ะ ที่ส่งทอดมาหลายรุ่น แต่สิ่งที่เราไปตามหาที่ตั้งใจไปเนี่ยอย่างที่เกริดไว้ก่อนแล้วเนี่ยครับเป็นเอเลี่ยนที่เพิ่งย้ายมาในแม่น้ำเนี่ยที่เมืองเนี้ยได้แค่ประมาณ 70-80 ปี แต่ใหญ่ขึ้นทุกปีและน่าเกรงขามขึ้นทุกปีครับ และในทริปนี้พวกเราโชคดีมากที่จะได้ร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์กว่า 30 ปีในการตามล่าไคจูตัวนี้ กัปตันฟิลิปโปผู้เติบโต เชี่ยวชาญ และอาศัยอยู่กับแม่น้ำโรนมาทั้งชีวิต และหนึ่งในบุคคลที่มีความสำคัญมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของการตกไคจูตัวนี้ คุณยูริแห่งเพจ Catfish World ผู้มีประสบการณ์ตกปลาทั่วโลก และมีอิทธิพลสำคัญในการทำให้การล่าไคจูตัวนี้ แพร่หลายไปในสื่อสากล Philip, nice to meet you. สวัสดีครับ สวัสดีครับ Nice to meet you. ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ และเนี่ยครับ ตำนานที่จะมาพาเราตามหาปลาไคจูน้ำจืดยักษ์ในแม่น้ำนี้ เป็นตระกูลปลาดุกที่ใหญ่ที่สุดในโลกชนิดหนึ่งแน่นอนนะครับเนี่ยมีผู้ติดตามมหาศาลเลย Catfish World. Okay, let's we'll probably do it inside. This is like reality. Let's just move the car inside. Okay. Filippo go in his house Okay. for Et préparé pour demain. for preparing for tomorrow. Okay. Okay. Alright. Okay. See you tomorrow. After we meet here in 8 o'clock for dinner. Okay. All right. Okay. So I drive the car inside first, Yeah. yeah? And then let's check in. ไปครับ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนเดี๋ยวมาทักทายเขาอีกรอบหนึ่ง Catherine. Do you have a identity card, passport? Yes, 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 yes. Okay. Hello. Bonjour. Dentro il Prischi ne si rappelle pas. I'm charging on this card. Signature? Right. Yeah. Okay. Okay, there you go. That's information and the email's here. Yeah. Appreciate it. Thank you. Forget something in the supermarket. Thank you. So you call it a mobile? Well, big Yeah, bedroom there. this is perfect. Two for the one for the material. Perfect. Okay. See you Okay. soon after. Thank you so much. See you Thank you. Kapruka. เดี๋ยวพามาชมที่พักอันนี้เป็นบ้านของเรานะครับ ในอีกเวลากี่วันนะวันนี้วันที่29ใช่ไหม 4 วัน 4 วันนะครับก็เป็นเขาเรียกโมบายโฮมเพราะว่ามันดัดแปลงมาจากตู้ที่เขาทำเหมือนบ้านแบบ บ้านมอเตอร์โฮมนั่นแหละนะครับ ก็มี2 ห้องนอน ห้องครัวเราตรงนี้เดี๋ยวเราคงทำอาหารกินกัน ต้องทำอาหารเช้าและเที่ยงกินกันทุกวันเย็นก็แล้วแต่ความขยันแต่คิดว่าประหยัดก็น่าจะช่วยได้นะครับมีเครื่องครัวให้ทาง ของคุณยูรินะครับเขามีผู้ติดตามในFacebook เนี่ยหลักล้านนะครับแล้วก็ทั้ง IG YouTube นะครับเขามีผู้ติดตามหลักแสนหมดเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเบอร์ใหญ่เราดีใจมากที่เราได้มีโอกาสคอลแลบกับเขาก็ได้ฝากเรียกว่าฝากผีฝากไข้ในเรื่องการตามหาไคจูตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นปลาที่จะบอกหายากก็ไม่เชิง แต่ตัวใหญ่ๆแน่นอนยิ่งใหญ่ ยิ่งตะการตายิ่งฉลาดยิ่งยากไม่ได้เจอกันง่ายๆแต่ผมเชื่อว่าถ้าจะมีใครที่สามารถทำให้โอกาสของเราสูงขึ้นยิ่งเข้าไปอีกอ่ะคือคนนี้แหละก็เดี๋ยวตอนเย็นกลับมาเจอเขาเดี๋ยวไปวางแผนกัน Page Catfish World. So, but is this your job?
Yes, now yes. Now, yes. Now yes. Yeah, so you're like YouTuber, influencer. Yes, I'm starting young with YouTube. Yeah, I mean you have. And now one- I am a YouTuber. Yeah, you have 1 million followers and Yes, subscribers in in Facebook. Facebook. So you're not a guide. No guiding. No, No guide. no. Fishing is passion. and- Passion for is passion. And media now. Media, photo and video only. Oh, so whales catfish. Like, why is your passion with this fish? I'm start with a little fish, competition with little fish, with a little rod, little hook, little reel. After I live in around the River Po, is the biggest river in Italy. The siluro coming in arrived in the year 60, I think. In the year 2000, it passed the 2 meters long. Oh, Now some specimens are 125 kilo, over 2 meter 80. The record is now is 2 meter 85. It's a really big fish. that's a big fish. So I'm passionate from about this fish. What makes it fun to fish? Like the power, strong. Yes, Very strong yes. fish. I like a strong fight, but I love the fish because it's a bad word for an animal, but it's intelligent. It's not correctly word, but it's really intelligent because he learn every time and don't fall in the same trick. Oh, so you So have to. every time I need to change something for catch the fish. And that's It is motivation every day. So that's Every a- day is not similar their eyes not so good, right? no, Yeah. no. They use whisker and vibration. So Mustache. yeah, Yeah, vibration, smell, and electricity. electricity. Yeah. Oh, that's an important one. Yeah, Like like a shark. Like It's a shark. really similar to shark. Oh, very interesting. So tomorrow, what's the plan? The plan is to take a car and go in Arla town. It's 20 kilometers from here. Oh, okay. And what fishing technique? Vertical fishing, juste en dessous du bateau, avec. Anything I need to prepare for? Am I gonna break my back? Yeah, I hope. Muscle? I hope. Gonna- Your Do back. push-up. Normally, your back. From the boat is the back. Yeah, the back. Can work. Gotta- Can work. Yeah. Okay. What's the time we go Not to? not need. No belt. No No, belt. no. Only a good Yeah. a good back. Good back. Yeah. So And I what's? put the rod there. Yeah, right here, Next day you have a black Yeah. a black blood. The wrong spot. Ooh. No, this is the wrong spot. Yeah. So what's the town we go to called again? Name of the town we're gonna It's go to? Arles. Arles. Okay. Arles. Okay. Let's do this. Yeah. Thank you for having me again. Thank you. Thank you. Thank you. Tomorrow, let's catch some big. Oh yeah. I have a small gift for you and Filippo as well. Yeah, sorry, I didn't know his wife was coming. So, this is a shirt from, Shirt? so it's like the Thai brand. So basically it's Your like- company or Thai yeah, or yeah. Thai or So Thai? Kaijin is my restaurant. Yeah, I'm a chef as well. So, yeah, it has a Thai word for like, you know, gangster to catch it yourself. Okay. Like fishing shirt. Yeah, thank you so much. Thank you. And I have, this is my collaboration with Feel Free. It's a waterproof bag. So one for Filippo and one for you. Okay. Yeah, there's white and blue. Which one do you want? I let you pick first. White Yeah, for it- the sun. Okay. Yeah. And this one's for you? Okay. Merci. Merci. The YouTube channel. So, waterproof bag. Perfect for the rain. Yeah. เติมพลังก่อนลุยพรุ่งนี้ครับ
How are you ไปครับไป alright let's go Okay ข้าวเช้า Oh. Eat already? I'm bagnato. Do you need coffee or? If there's. Svolta a destra allo svincolo per Nîmes. Tra 500 metri. Alla rotonda prendi la terza uscita e prendi F. So from where we are in Uh, Tarascon, we're downriver and we're gonna move up. So yes, move in direction of the sea. Okay. So we start from lower and then slowly Tra today we 500 go up, metri. up. Alla rotonda ตอนนี้เราจะเริ่มจากปลายน้ำใกล้ทะเลมากกว่านะครับแล้วค่อยๆล่องเรือขึ้นแม่น้ำไปนะครับไปจนถึงจุดที่เราพักนั่นแหละตรงที่เราพักก็มีเขาบอกมีหมายน้ำตกด้วย ก็อาจจะได้ทดลองเทคนิคการล่าไคจูน้ำจืดตัวเนี้ยหลายวิธีนะครับ ก็ไปคุยกัน We go back. On est à la bonne époque. Ah bah oui. Et Jules César. Garmin. Okay. Okay. So we can try to catch a big fish Okay. in the middle of the nature, not in the middle of the town for the moment. Okay. It's really natural. So obviously this town not a lot of people around, No, so really, not a lot of pressure. no, so the no. monsters come Here hide is here. sauvage, really sauvage. Okay. Here. So how do we It's start? wild. Wild. Okay. โอเค ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดแรกที่เราน่าจะมีโอกาสเจอสัตว์ไซส์ไคจูนะครับ เพราะว่าแม่น้ำตรงนี้เนี่ยมีคนมารบกวนน้อย สัตว์ใหญ่เนี่ยก็จะมาหลบอยู่แถวนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราโชคดีมาก เพราะว่าเพิ่งหมดฤดูการวางไข่ของเขา ตอนนี้ปลาวางไข่เสร็จปุ๊บทำหน้าที่เรียบร้อยแล้วเราไม่ไปกดดันไปเบียดเบียนเขาช่วงนั้น แล้วตอนนี้เขากำลังโหยเขากำลังพยายามที่จะตุนไขมันกลับขึ้นมา เขาบอกช่วงนี้นะครับเราห่างจากทะเลแค่3กิโลนะครับซึ่งสัตว์ทะเลเนี่ยที่อยู่แบบเป็นปลาน้ำก่อยอย่างเช่นพวกปลากระบอกนะครับปลาเล็กต่างๆเนี่ยก็จะวนเวียนไปแถวนี้ Okay. Do you know the Panoptic system? Lycoscope right LiveScope. Yes, Yeah, Panoptic LiveScope. system. Yes. It's like a film. It's Yeah. really directly. It's live. What happened in the water Yeah, you is can- here. you Is can here. see that. Is Yeah. here. Really. So this is the lead. This Okay. is the gills. With the line. Is there. You need to fish really close to the bottom. But look, not the lead in the bottom. Only the eel. Stay close to the bottom. When the fish coming from left or right, or whatever, right and left, you move for put the eel in the same level. But before the catfish coming, catfish coming, you move really slowly, not sound in the water. Okay. Really slowly. When you are in the same level, you stop. Okay. The catfish decide if to attack or not. Okay. Maybe the catfish turn around your ears. Maybe you can move a little bit. When you drift, we pass on the fish that are in the drift. If you use clunk, more catfish coming from far. But sometimes is not good.
because after he coming, he Fucking. huh? Fucking. No, Hop, gag. he is with treble. Stay really very. ก็คือเนี่ยครับเทคนิคที่เราใช้ตกครั้งแรกเนี่ยเป็นเทคนิคเรียกว่า vertical fishing vertical ก็คือแนวตั้งนะครับเพราะเราทิ้งเหยื่อแนวตรงลงไป ตรงนี้เนี่ยเราจะ drift เรือคือเป็น vertical drifting เราจะปล่อยเรือไหลมาเรื่อยๆนะครับตามแม่น้ำเราก็ผ่านจุดต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้เราใช้เหยื่อปลาไหลเป็นลงไปสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยเขาสายตาไม่ค่อยดี ยิ่งน้ำที่นี่ขุ่นเนี่ยโอกาสที่จะเห็นเหยื่อเนี่ยน้อยแต่ในสิ่งที่เขาขาดไปในเรื่องของสายตาเนี่ยเขาทดแทนด้วยความสามารถในการดมกลิ่นแน่นอนเหยื่อสดเหยื่อเป็นเนี่ยอย่างปลาไหลเนี่ยก็มีกลิ่นที่ค่อนข้างแรงนะครับอยู่ในน้ำนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขายังหาเหยื่อด้วยเรียกว่ากระแสไฟฟ้าและแรงสั่นสะเทือนในน้ำนี่คือเหตุผลที่ตะกั่วของเราเมื่อกี้จะมีเซตอัพที่มีการเคลือบพลาสติกรอบตะกั่วเพื่อให้ไม่มีผลกระแสไฟฟ้าไปเรียกว่าทำให้เจ้าไคจูตัวนี้ดักได้นะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเพื่อเรียกให้ปลาเข้ามาเนี่ยสิ่งที่คุณฟิลิปโป้ทำอยู่เนี่ยไกด์ฟิลิปโป้ทำอยู่ก็คือการคล้องกิ้งนะครับอันนี้ผมว่าเท่มากนะครับเป็นการใช้ไม้สรีระพิเศษที่เขาออกแบบมาเรียกว่าไม้คล้อง it's called the คล้อง right ไม้ชื่อว่าคล้องเทคนิคเรียกว่าคล้องกิ้งนะครับจะเป็นการ จะใช้ไม้เนี่ยสร้างแรงสั่นสะเทือนเพื่อกระตุ้นให้เราสัตว์ประหลาดเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมีอะไรในน้ำเหมือนมีสัตว์บาดเจ็บมีความน่าสนใจเขาจะว่ายเข้ามาดูนะครับแล้วเพื่อที่จะดูว่าเขาเข้ามาหรือเปล่าเราใช้เทคโนโลยีมาช่วยอันเนี้ยเป็นเทคโนโลยีเรียกว่า Live Scope นะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถเห็นได้เลยว่าใต้ท้องเรือเกิดอะไรขึ้นอยู่แบบ real time เลยคือตรงนี้เนี่ยจะบอกระดับน้ำนะครับแล้วตรงนี้คือหน้าดินหรือว่าก้นของแม่น้ำนี่แหละที่เราตกปลาอยู่เนี่ยที่ลอยอยู่ขยับซ้ายขวาเนี่ยที่เห็นขยับได้เนี่ยอันเนี้ยคือตะกั่วของผมอันนี้คือปลาไหลของผมอ๋อ sorry อันนี้คือตะกั่วผมนี่คือปลาไหลของผมนี่คือตะกั่วของฟิลิปโป้ปลาไหลของฟิลิปโป้แล้วเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยนี่คือไคจูที่เรามาตามหาว่ายอยู่ตรงนี้แล้วแต่ตรงนี้ยังเป็นตัวเล็กเลยยังไม่เรียกว่าไคจูยังเรียกว่าเป็นเบบีก็กัน Baby, นะครับ It's a เบ baby. บี Really baby. Like this. นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเทคโนโลยีในการดูว่าปลาอยู่ตรงไหนได้เนี่ยจะช่วยเราเยอะมากก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพวกเราจะหาไคจูมาให้ดูได้หรือเปล่านะครับอ๋อ2 ตัวไปครับ Sea fish from the. อ๋อ Alice sea sea fish fish. Yeah. อ๋อ Voilà. Oui. We change place. ย้ายหมายนะครับ มีแต่ตัวเล็ก Oui, on est dans le. C'est pas du tout comme ça. Hein. Ah ouais. On se voit pas bien, tu vois, au centre-ville. Là. Ouais, moi je viens ici et je pêche pas. Ils viennent dans les allos, tu vois. Oh, is that a bigger one? Non. Still small. 1m50. 1 meter 50 maybe. Oh, there's something near my Well, heel too. Oh, ça monte. Oh! Ah! Again. Non, arrêtez. Encore là. Hein? Oh, there's something near my... Yes, yes, yes. Faut monter doucement. Doucement, doucement. Like that. No, you don't want it to bite? Okay, stay there, stay. ปลาจะกิน Okay, don't down. Okay. Oh, I feel him. I feel him. Yes. Go strike. Yes! Yes, sir. Oh! No, lost. Yeah, I lost. Oh, not lost. Yeah.
small Small one. Whee! Small one. เกือบอะครับเกือบว่า Touche avec la vidéo. TV fishing Yes. check the bait Check the bait. โอ Yes. เคมาดูเหยื่อกันยังอยู่ครับยังอยู่ Oui. Okay. Yeah, Perfect. okay. Perfect. Not. เหยื่อยังอยู่นะครับมีรอยโดนขย้ำเบา Ouais, ça aurait été à 2 mètres là, c'est catastrophe. Ah oui. It's better lost a little oneๆ then lost a big than one a big one. yeah was that strike okay or too soft No, it's good. It's good. But Faut que l'hameçon rentre. stand okay not sit down. Okay. So, you like. โอเค เจ้าไคจูตัวเนี้ยอ่ะชื่อภาษาอังกฤษชื่อเขาคือ Whales Catfish หรือ Giant Whales Catfish เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับเรียกว่าเป็นปลาน้ำจืดในทวีปยุโรปที่ใหญ่ที่สุด โดยถิ่นกำเนิดเขาอ่ะส่วนใหญ่จะพบในเขตที่เรียกว่ายูโรเอเชียนะครับก็คือจะเป็นเหมือนยุโรปตอนเหนือนะครับไหลมาฝั่งเอเชียหน่อยๆนะครับผมก็จะเป็นประเทศแนวประมาณพวกเยอรมันรัสเซีย ซึ่งพวกนี้เป็นประเทศที่มีหน้าหนาวที่ค่อนข้างโหดอากาศโดยรวมค่อนข้างเย็น เจ้าดุกเวลส์เนี่ยเขาก็เป็นปลาเขตน้ำเย็นจะว่าอย่างนั้นก็ว่าได้นะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่ายักษ์ใหญ่เจอกันจริงๆที่มีรูปภาพให้เห็นนะ40-50 โลเนี่ยก็ใหญ่ละซึ่งก็ยังใหญ่นะถ้าพูดถึงเราใช้คำว่าตระกูลปลาดุกถ้าเทียบกับบ้านเราความจริงเรียกว่า catfish เนี่ยแต่ถ้าดูจากชื่อวิทยาศาสตร์เขาอะซิลูรัสการนิสเขามีความคล้ายกับไปทางพวกปลาเคาบ้านเรา แต่อย่างว่าภาษาอังกฤษมันดุกกดเขามันถือเป็น catfish หมดเลยเนาะบ้านเรามันมีการแยกออกมาแต่นั่นแหละครับทรงคล้ายปลาเขาแต่มีขนาดที่อาจจะสูสีหรือใหญ่กว่าไม่นานนี้เองคือหลักประมาณช่วงอายุพวกเราอะ70-80 ปีมีใครสักคนเนี่ยนำเขาไปปล่อยหรือหลุดไปอีท่าไหนไม่รู้ในหน้าน้ำของอิตาลีและฝรั่งเศสด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่นั่นด้วยกระแสน้ำอุณหภูมิเรียกว่าปัจจัยรวมต่างๆของระบบนิเวศตรงเนี้ยเขากลับใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะครับสตีทีโร่เกิดขึ้นใหม่ทุกปีล่าสุดคือบอกกันว่าเจอกันเนี่ยเกิน100 กิโลกรัมไปแล้วใช่คือเหมือนว่าอันเนี้ยกลายเป็นบอกว่าเหมือนไคจูบุกรุกน่านน้ำของ2 ประเทศเนี้ยที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับไม่ใช่ตำนานละนี่คือตำนานกำลังถูกเขียนใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าหนึ่งในสถานที่ที่เริ่มพบเจอไซส์ระดับไคจูยักษ์เกิน100 โลบ่อยที่สุดเนี่ยก็แม่น้ำโรนที่พวกเราไปเนี่ยแหละครับ Which angle do you hold this? This. You enter in the water in this angle. 45 degrees. And bubble the bubble. ข้อมือนะครับคือต้องทำให้มันมีเสียงตุ้งตุ้งตุ้งเหมือนที่เขาทำอยู่เนี่ย It's like a champagne. No, enter in the water on 45 degrees. Like this? Like this, yeah. ไม่ง่ายนะเนี่ย This is not easy. It's not easy. No. No. No, not easy. And then Like this. Like this. Okay. Create a bubble and like that. Yeah. Two. อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญมากต่อการตกเจ้าไคจูตัวเนี้ยเรียกว่าไม้คล้อง คล้อง ใช่ เป็นไม้ที่เขาออกแบบมาเฉพาะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ประวัติศาสตร์ละเอียดนะครับ แต่ทั้งคุณยูริและคุณฟิลิปโป้บอกว่าเขาต้องฝึกกันเป็นปีกว่าจะหาจังหวะที่ดีได้ เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ถ้าเราคิดง่ายๆ คือเขาเป็นไม้ที่เราเคาะเพื่อทำให้ไคจูของเราเนี่ยให้ความสนใจว่าเฮ้ยมีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าพวกเนี้ยในธรรมชาติเขาเนี่ยความสามารถพิเศษเขาคือ แม้สายตาเขาจะไม่ค่อยดีเขาสามารถหากินในสภาพแวดล้อมที่บางทีน้ำขุ่นได้ เนื่องจากว่าเขาใช้การสัมผัสของหนวดเขาบวกกับความสามารถในการรับแรงสั่นสะเทือนซึ่งกลายเป็นว่าเราจะมาตีไม้ตีโพยตีไผ่เฉยอะจังหวะมันไม่เสียงแบบแรงสั่นสะเทือนที่ออกไปอะมันไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับถ้าเป็นฟองอากาศกระแทกแล้วมีเสียงแบบที่ไม้คล้องสร้างมาโดยเฉพาะมันเป็นจังหวะเฉพาะของเขาป้องป้องผมลองทำเองละ ยากใช่ไหมพี่ ยาก เขาฟังดูดิ ให้ได้ ไหนจะเคาะ ด้วย ไหนจะจับคันเอา เมื่อย เรื่อง ด้วย ครับ ครับ เอาเรื่อง เมื่อยมาก Down. Maybe there. Oh, there's one coming. Go on now. มาแตะแต่ไม่เอา
very smart Yeah. ไม่น่าตาเป็นสัตว์ที่ดูฉลาดนะ Another one. oh bigger one Up. Fill up a little bit. Okay. อันนี้เป็นเทคนิค No, this is the only one. The catfish is below you. It's not for the vibration. เป็นเทคนิคที่ฟิลิปโป้บอกว่าทำให้ดูเหมันปลาไหลดิ้นฮะแล้วมีแรงสั่นสะเทือน No. Is that catfish? Tourist. Different fish? Yes, it's sea fish. Up, down, slowly down. Follow นี่มันตามเหยียบฟิลิปโป้อยู่ Pretty Même pas eu l'habitude. Vegetarian catfish vegetarian. one there Yes, but really small. Hein? Aïe. Ça commence. Oui. Ça commence. On est là, et puis là, c'est... oh that's a big one yeah Big. big two big ones oh one just swam by go down Yeah, no, stay here oh yo Little one. You? yeah go for it no Ah, lost. oh lost good Oh, little one.ตัววันตัวไงครับสะบัดทิ้ง oh one's coming to me Ah ou avec lui. Attention, il y en a. Il y en avait un bon pour le. Ah, c'est bon. come on come oh he's right at your spot Ça fait 2 mètres. Même pas trop 3. ah Concentrato. Big one. come on swing up Look. Move. Every time. okay Okay, no, go. Qu'est-ce qu'il y a là-dedans? Attention. Be careful. Catfish. oh catfish Don't phone. okay Up, relax. Slowly. Pay attention to this. นอนดูกันหนึ่งเล่นมือถือ Touch. Careful. it went down Yeah. มันจะฉลาดไปไหนเนี่ย so smart เป็นไงบ้างครับหลังจากลองตกมาเริ่มชั่วโมงกว่าแล้ว ง่วงครับ คือปลาว่ายมาดูเหยื่อเต็มจอเลยนะ แต่มันไม่กินอ่ะ เป็นเกมที่แบบ โอ้โห ต้องใจเย็นมากอ่ะ นี่ขนาดมีจอให้ดูนะ คิดสภาพถ้าไม่มีจอเลย โอ้โห ตกสมัยก่อน เขาตกแล้วปล่อยทำให้แต่ละตัวยิ่งฉลาดขึ้นเรื่อยๆเราทิ้งเหยื่อลงไปกลางน้ำอย่างเงี้ย โอกาสที่เขาจะมากินเนี่ยน้อยมากแล้ว ทางที่หน้าตาเขาอาจจะดูแบบเป็นสัตว์ดุร้ายใช่ไหมแต่ว่าเขาไม่ได้เรียกว่ากินแบบไม่ใช่บู๊ล้างผ่านกินทุกอย่างนะ อ๋อเหรอ เขายิ่งคิดแล้วยิ่งก็ดูที่ไปนะก็ดูที่เขาเตรียมจะผสมพันธุ์อย่างเงี้ยโอ้โหเขายิ่งละเอียดอ่อนกับการกินอาหารมาก พอปลาว่ายเข้ามาในจอด้วยเทคนิค
เฉพาะคล้องเนี่ยพอปลาว่ายเข้ามาเนี่ยก็ต้องพยายามหย่อนเหยื่อเนี่ยให้ตรงกับปากปลาบางทีปลาอาจจะไม่ได้เรียกว่าอยากจะกินอาหารด้วยซ้ำแต่ก็ไปสร้างความรำคาญให้เขาแบบกัดป้องกันตัวแล้วกัดเหยื่อลงเร็วเกินไปขยับเร็วไปผิดสังเกตไม่ธรรมชาติไม่กัดอีกตกใจหนีใช่เพราะที่เราลงเร็วอย่างเงี้ยอย่าลืมว่าความสามารถพิเศษเขาเนี่ยคือการจับแรงสั่นสะเทือนในน้ำถ้าเกิดเราลงเร็วเนี่ยมันมีคลื่นไม่เอาหนีลงช้าไปไม่ทันตอนนี้เรามาถึงหมายต่อไปนะครับตรงนี้เนี่ยเขาบอกเป็นจุดที่สามารถใช้เหยื่อปลอมตีได้ก็จะเป็นการ spin fishing ก็จะใช้ปลายางเนี่ยครับตีดูลองดูเปลี่ยนเทคนิคดูครับ maybe you go first okay you show me เข้าน้ำLike that? Yeah. Yeah, perfect. You are a good fisherman. Bam. Boom. Ça c'est beau les attaques comme ça. Ah. Bite? That. Maybe it's under. Okay, change. Yes. Go. Go. No, again, change. No activity. โอเคครับ ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ ไม่มีปลาเล็กขึ้น ไม่มีนักล่า ไม่มีคอนเทนต์ ไม่มีอะไรเลย ย้ายครับ ย้ายไป move พักเที่ยงแล้วเหรอครับสารตั้ม ครับผมพักบ่ายแล้วล่ะ นี่บ่ายแล้วไส้กรอกป่ะฮอทดอก ครับผมขอบคุณครับ Need activity. หมักก็มีชิ้นเบิ่ม เกี่ยวกับขนมปัง Relax. Relax. Okay. Alright. Sleep. Did you sleep? Eh? sleepy A little bit. เยอะหรอ Ah. yeah fish on hey Oh, okay. small it's too small ติดแล้วอ่ะติดแล้ว just too small No problem, bro. Oi! Stupid small catfish. Careful. Yep. Okay. Oh. Big one. It's with you. Be careful. No, many interference.
vegetarian Philippe. Allez, Philippe. โคตรท้ออ่ะไม่เข้ากันโอ้บางตัวมาอย่างเงี้ยพญานาคอะตัวโคตรยาวอ่ะดูในจออ่ะไม่กินแหละ Coming from the in the boat, coming. Incredible. Ah, โอ้ again. Culé de ta race. Ancora, prende ancora. Prende ancora. Khớt thật lên lên. Some two catfish get moving around the hill. Oh, one on the bottom. Oh yeah, fish on.อยู่ไหม Yeah, อยู่ตัวเล็ก Albino. โอเคอย่างไรก็มีจุดเริ่มต้น It's a start. At least it's a catfish. Hey! Whale's catfish. Take it. น่าฝีมือพี่ฟิลิปโป้นะครับก็ชอบตัวแรกนะครับของวันนี้นี่ครับซิกูรัสคานิสหรือปลาดุกเวลยักษ์นั่นเองนะครับเนี่ยคือไคจูที่เรามาตามหาแต่ตัวนี้คือเป็นไซส์แบบเบบีเลย ถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยถ้าปลาเค้านะครับในนี้เป็นตระกูลปลาเค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกชนิดหนึ่งเป็นปลาเค้าหรือเป็นปลาเนื้ออ่อนนะตัวนี้เนี่ยก็คือยักษ์แล้วแต่เชื่อไหมอันเนี้ยคือไซส์แบบเล็กมากเขาสามารถใหญ่กว่านี้ได้เป็น maybe maximum growth bigger than this like 10 times yeah maybe yeah อาจจะใหญ่กว่านี้เป็น10 เท่าได้เขาบอกไซส์เล็กๆอย่างนี้ยครับสามารถลองมาชิมเนื้อได้นะครับยังสามารถทานได้แต่พอใหญ่มากๆเนี่ยคุณภาพเนื้อเนี่ยเริ่มที่จะอาจจะมีสารตกค้างเยอะนะครับมีธาตุเหล็กเยอะเนี่ยจะเห็นได้ครับนี่คือหนวดของเขาที่ใช้ สัมผัสนะครับแรงสั่นสะเทือนในน้ำกระแสไฟฟ้าในน้ำคือความสามารถพิเศษที่มาจากหนวดของเขานะครับตาเขาเล็กๆเนี่ยตาเขาไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทดแทนมาก็คือความสามารถในการจับแรงสั่นสะเทือนกระแสไฟฟ้าในน้ำและความสามารถในการสัมผัสกลิ่นโดยเฉพาะพวกกลิ่นแอมโมเนียนะครับในน้ำนี่อะไรเหม็นคาวเนี่ยพวกนี้เข้าหาเลยสำหรับวันนี้ภารกิจในการตามหาปลาดุกเวลส์ไคจูขนาดยักษ์ยังถือว่าไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็ยังโชคดีที่เรายังตกได้ปลาดุกเวลส์ตัวเป็นๆแม้ยังไม่ใหญ่มากแต่เรายังสามารถนำกลับไปทดลองทำอาหารชิมสักครั้งในชีวิตแต่สำหรับวันนี้ขอเข้าฝั่งตั้งหลักแล้ววางแผนใหม่กันก่อนครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันต่อกว่าจะมีตัวแรกขึ้นมาให้เห็น เป็นไงล่ะ หนักหน่วงอ้าวคืออย่างน้อยก็ได้เจอตัวเป็นๆ อ่า ใช้คำนี้นะครับ ครับ ถามว่าจากเป้าหมายที่ตั้งไว้อะ อืม ก็ยังอีกห่างไกลอะนะครับอันนี้ก็คือเมื่อเทียบกับพละกำลังกับขนาดเขาผมว่าก็ถือว่าเป็นปลาที่แรงดีนะสรีระเขาเนี่ยเปรียวแต่ว่าเหมือนด้วยหัวเขาเนี่ยค่อนข้างเขื่องเนี่ยทำให้เวลาเขากดเนี่ยโอ้ก็รู้สึกถึงน้ำหนักที่หนักเหมือนกันนะ เหมือนเขาทิ้ นะค ง รับ ตัวอย่างเงี้ยเลยพี่ ใช่ อ๋อ นิดนึงครับคือเขามีก็จะมีจังหวะทิ้งตัวก็บางทีเขาผ่อนแล้วเขาขึ้นปล่อยตัวลอยขึ้นนะครับไม่รู้สิมันจะไม่เหมือนปลาดุกทั่วไปที่เคยเจอมาปลาดุกปรากฏที่มันจะกดอย่างเดียวอันนี้มันมีว่ายขึ้นแล้วก็มีลงว่ายขึ้นแล้วมีลงปลาพอใหญ่ขึ้นการสู้เบ็ดเนี่ยบางทีมันคนละเรื่องกับปลาไซส์เล็กเลยนะ ใช่ นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ปลาเขี้ยวจริงๆ กลายเป็นว่าเรานึกว่าฤดูผสมพันธุ์อาจจะผ่านไปแล้วแต่ตอนนี้อาจจะยังอยู่ระหว่างนั้นเลยทำให้ตัวใหญ่เขี้ยวมาก ตัวเล็กพวกนี้เนี่ยอาจจะยังขาดประสบการณ์ทำให้มันเลยดูดุกว่าก็เลยแบบยังดีที่เอาขึ้นไปดูได้ แต่ก็ยังต้องบอกนะครับว่าเป้าหมายเราเนี่ยจะตั้งใจไปค้นหา
เล่าเรื่องระดับนี้แล้วอ่ะก็ต้องพยายามหาตัวใหญ่กว่านี้ให้ได้ อ่ะยังไม่ใช่เป้าหมาย ใช่ก็ยังต้องบอกว่ายังโชคดีที่เรายังพอมีเวลานะครับที่จะแก้มือ แต่อันเนี้ยแค่จุดเริ่มต้นครับ เพราะว่าวันหลังๆที่พวกเราเตรียมจะต้องไปลุยเนี่ยโอ้โหหนักหนาคนอีกเยอะอะทั้งหน้างานทั้งสภาพอากาศและทั้งสิ่งในน้ำที่พวกเรามันจะเจอเนี่ยครับ Alien Species ตัวใหญ่มันใหญ่ขนาดไหนพี่ เกิน100 กิโลกรัมไปละ 100 กิโล Big one. Yes I lost a friend in a bus boat. เสียเพื่อน1 คนไปแล้ว กับการตกปลาแบบนี้เลย เสี่ยงไม่ได้ครับ ซึ่งก็เพิ่มความกดดันเอาชิคเข้ามาแล้ว Hey moving มาแล้ว Come on